มันจะไปการล่าปลาวาฬนะคะเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนแล้วนะคะดังปั้งมันก็ทรมานได้กันหมดเท่านั้นแหละมือเราก็เปื้อนเลือดทุกคนแหละสวัสดีค่ะทุกคนคลิปที่กำลังจะได้ดูต่อไปนี้นะคะเป็นเรื่องราวของชาวเผ่าชุกชี่ค่ะชาวเผ่านี้นะคะเขาอาศัยอยู่ที่เมืองโลริโนเมืองเล็กๆทางตะวันออกไกลของรัสเซียค่ะความน่าสนใจของชาวเผ่าชุกชี่ก็คือเขายังดำรงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่ทำกันมาเป็นหลายพันปีค่ะและส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตนั้นก็คือการล่าวาฬคลิปนี้จริงๆแล้วเนี่ยถูกถ่ายมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วล่ะแต่ณตอนนั้นมินรู้สึกว่าประเด็นเรื่องนี้ยังอ่อนไหวและอาจจะทำให้หลายคนไม่สบายใจหลังจากได้ดูคลิปแต่มาวันนี้มินรู้สึกว่าลูกเพจมินน่าจะพร้อมแล้วล่ะเพราะเราก็ได้เติบโตมาด้วยกันเนาะแล้วก็ได้ผ่านหลายๆคลิปที่มีประเด็นที่ละเอียดอ่อนค่ะมินก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลิปนี้มาให้ทุกคนดูภาพที่จะได้เห็นต่อไปนี้นะคะอาจจะต้องใช้วิจารณญาณเนาะมันอาจจะมีภาพที่ดูรุนแรงแต่ยังไงก็ตามนะคะมินขอให้ทุกคนเปิดใจกว้างๆแล้วเราจะได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตนี้ไปด้วยกันนะคะไปดูกันเลยค่ะคือเมืองโลริโนมีประชากรเพียง 1,300 คนซึ่งถือว่าน้อยมากประชากรส่วนใหญ่คือเผ่าชุกชี่นะคะเผ่าชุกชี่แห่งนี้นะคะจะแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เลี้ยงกวางเรนเดียร์นะคะแล้วก็จะใส่อยู่ในยารังก้านะคะหรือว่าเต็นท์ที่มันสร้างด้วยหนังสัตว์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มมารีนฮันเตอร์นะคะหรือว่านักล่าทางทะเลนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่มิ้นตามหาก็คือเขาจะมีวิถีชีวิตด้วยการล่าวาฬโดยที่เขาไม่ได้ล่าเพื่อการค้าขายนะแต่เป็นการล่าเพื่อเอามาบริโภคในชุมชนนะคะเพราะว่าที่นี่แล้วจริงๆเนี่ยมันปลูกอะไรไม่ได้เลยจะเห็นว่าพื้นดินเนี่ยมันจะเป็นหินเกือบทั้งหมดนะดังนั้นเนี่ยพวกผักผลไม้อะไรต่างๆเขาก็จะนำเข้ามาจากข้างนอกหมดชนเผ่าชุกชี่เนี่ยก็เหมือนเผ่าอื่นๆก็คือมีชีวิตที่เรียบง่ายมากใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติซึ่งมันคือสิ่งที่เราโหยหาไม่ใช่หรอSo how many years have you been here? First time I came 1999. Whoa. So almost 20 years. What are you doing here in Lorino? We are doing prey analysis and distribution, abundance, and I'm on marine mammals study. And we're doing coastal counts observations. Of course, we are not pretending to get abundance, but we are collecting numbers of local whales in these bays. But how are our whale friends? Are they like still a lot of them? Number of this population is increasing every year. They do coastal counts, vessel count, aerial counts, and the population are fine. Reproduct is good. การล่าวาฬมันประกอบด้วยอะไรบ้างคือไม่ได้ไปถึงแล้วก็เจอแล้วก็ปุ้มปุ้มปุ้มมันต้องตามหาก่อนจากนั้นก็ต้องปาหอกเขาเรียกว่าหาปุนถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาก็แทงไปเรื่อยๆจนกว่าปลาวาฬจะตายซึ่งจริงอันตรายต่อนักล่ามากแล้วก็สำหรับปลาวาฬเองก็ค่อนข้างทรมานแต่ในปัจจุบันเขาใช้ปืนยิงแล้วก็ลากเข้าฝั่งหลังจากนั้นก็จัดการแล่เนื้อเลยทันทีแจกจ่ายไปทั่วเลยถามว่าโหดร้ายไหมก็โหดร้ายถามว่ามันคือวิถีชีวิตไหมBecause I know that Lorino is like a base for whaling and lots of people don't like it. They will look at it like, oh, it's so torturing. And do you need to kill whales? When I was at university, I was very emotional and I signed up to Greenpeace and save the whales, And when I came to Chukotka, I saw the level of life. Springtime, it's people starving and waiting for whales to come. And when whales are coming, whalers bring real feast. So the whole village come, but after the elders are coming with special dress and they say thanks to nature, thanks to whales. It's a real
celebration. วิถีชีวิตมันโหดร้ายเนาะอยู่ที่ว่าเราเห็นหรือไม่เห็นก็เท่านั้นเองแต่ถ้าที่นี่เราเห็นไงมือเราเปื้อนเลือดถ้าเราอยู่ในกรุงเทพเราไปซื้อของจากซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกอย่างมันมาแบบสะอาดแต่ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ยืมมือคนอื่นให้มันเปื้อนเลือดเหมือนกันเนาะถ้าถามมินนะมันก็ทรมานได้กันหมดเท่านั้นแหละมือเราก็เปื้อนเลือดทุกคนแหละเพราะว่าเราก็ต้องมีชีวิตอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเราทำอย่างแบบพอประมาณมันก็โอเคไม่ใช่หรอแต่ถ้าเราทำด้วยเพราะความฟุ่มเฟือยเพราะเราอยากจะกินนู่นกินนี่พอมันเกินความพอดีมันก็คือไม่โอเคหรือเปล่าเรากำลังรอโทรศัพท์จากนักล่าวาฬว่าเขาจะออกเรือไปล่าวาฬหรือเปล่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับอากาศเช้าวันที่2ที่ลอริโนนะไปกันเมื่อวานไม่ได้ไปวันนี้ก็ไม่ได้ไปเราจะไปการล่าปลาวาฬนะคะทุกคนแต่งตัวแล้วก็ออกเลยวันนี้ลมเงียบกิ๊บเลยไม่มีลมเลยก็เขาบอกนะคะว่าห้ามขยับตัวมากนะเพราะเดี๋ยวเขาจะขยับแบบปุ้มปั้มปุ้มปั้มนะถ้าเขาบอกว่าแค่ถ่ายได้ลูกก็ลุกขึ้นมาถ่ายถ้าไม่งั้นก็นั่งไว้นะคะเดี๋ยวมันจะมีร่วงน้ำกันบ้างล่ะนะวิธีการหาปลาวาฬก็คือว่าเขาจะมีคนอยู่บนฝั่งนะคะเขาเรียกว่าเป็น whale watcher คือจะเป็นคนดูว่าปลาวาฬอยู่ตรงไหนแล้วหลังนั้นก็จะติดต่อมาที่กัปตันนะคะผ่านอะไรรู้ไหมผ่าน SMSอย่าคิดนะว่ามันจะแบบฮัลโหลวอ1วอ2เดี๋ยวนี้มันยุคใหม่แล้วไงเธอมีคนโทรมาแน่เลยเจอวาฬแล้วนะคะแต่ว่าวาฬมันดำลงไปจะใช้เวลามัน 5-6 นาทีอยู่ใต้น้ำนะก่อนที่มันจะกลับขึ้นมาใหม่คือตอนนี้เนี่ยนักล่าทุกคนนะคะมาล้อมวงกันหมดแล้วเรียบร้อยเหมือนจะจับได้นะคะแต่มันสลัดหัดปุนหลุดออกไปได้ค่ะเพราะว่าเห็นเขาแบบปลาลงไปแล้วนะตอนนี้ก็เริ่มใหม่นะคะคือที่นี่ปลาวาฬเยอะมากนะนั่งอยู่เนี่ยเห็นเกือบ10ตัวแล้วนะคะได้แล้วเรียบร้อยนะคะในช่วงนี้เขาจะไม่ให้เราดูนะคะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการฆ่าวาฬนะเขาก็จะขับเรือออกมาข้างนอกค่ะเราจะไปเห็นอีกทีตอนที่เราถึงฝั่งแล้วนะที่เห็นใกล้ๆริบๆตรงนู้นนะคะก็คือเป็นช่วงสุดท้ายแล้วคือฆ่ามันก่อนที่จะเอามันขึ้นฝั่งนะคะที่ฝั่งเนี่ยเขาก็จะลากปลาวาฬเข้ามาเห็นไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนด้วยนะคะดังปั้งก็คือเขายิงละแล้วก็ปลาวาฬก็คือบายบายตอนนี้นะคะเขาเจาะรูที่ครีบของปลาวาฬนะคะเตรียมที่จะลากวาฬกลับขึ้นฝั่งกันค่ะก่อนที่จะแจกจ่ายเนื้อระหว่างคนในหมู่บ้านค่ะการแบ่งสรรปันส่วนของเนื้อวาฬนะคะก็คือไม่มีการแบ่งสรรปันส่วนแบบตายตัวนะใครอยากได้เท่าไหร่ก็ตัดไปคือมาเอาเท่าที่เอาไปได้สิ่งที่อยู่ข้างหน้านะคะคือปลาวาฬที่ชื่อว่า Grey Whales ค่ะโดยที่นี่จะได้โควต้านะคะในการล่าประมาณ60ตัวต่อปีนะคะอีกอันนึงที่ได้รับโควต้าคือ Bowhead Whale นะคะซึ่งจะตัวใหญ่กว่านี้เนาะสวัสดีครับ What's the information that you get from this whale? Female? How many meters? About 8 meters. Is this a big one or? No, it's in nature. So tell me a little bit like how the local people use whales. They cannot use the whole. In the best case, they use about 40 or 50% of it. From biological point of view, I would say, and I think that this is good because they return the rest of skeletons to the ocean. It attracts crustaceans and plankton, which attracts whales to feed. So it's natural cycling. Everything just goes back to the nature.
ได้ไม่นานนะคะชิ้นส่วนของปลาวาฬก็หมดลงไปเรื่อยๆแล้วนะ ตัดไปแล้วก็คุยกันไปกินกันไปนะคะ ก็เหมือนเวลาจับสัตว์ขึ้นมาได้จับอาหารได้อาหารมานะมันก็เป็นเหมือนปาร์ตี้ของทั้งหมู่บ้านเลยค่ะอย่างที่บอกนะคะที่นี่ไม่ได้ทำเพื่อการค้านะเขาทำเพื่อความอยู่รอดถ้าเขาไม่มีปลาวาฬนะเขาก็ไม่มีอะไรกินค่ะก่อนที่เราจะคิดว่ามันโหดร้ายเหลือเกินไงแต่อย่าเพิ่งตัดสินอะไรนะคะ อยากจะให้รู้ว่าจริงๆแล้วทุกการกระทำมันมีเรื่องราวอยู่ด้านหลังทั้งนั้นนะที่รอให้เรามาเรียนรู้ค่ะเหมือนอย่างที่นี่นะ They live together for thousands of years, and if the rest of the world, if the agency or International Whaling Commission or somebody else decide to stop whaling, without whales would not survive, of course.